อันนี้มีกี่เกียร์เดินหน้า2สปีดครับความเร็วสูงสุด40น่าจะ40ครับเกินนะครับเกินนิดหน่อยบวกลบนิดหน่อยเราออก1ไปปุ๊บโอ้โคตรพุ่งอ่ะโคตรพุ่งโอ้โหโอ้โหโอ้โหโคตรแรงโยสิครับพวกผมเบลที่ช่องวิดอนการันตีอย่างนี้นะครับวันนี้ผมอยู่ที่อู่ช่างแดงนะครับพอดีเพื่อนผมไปรับงานมาก็คือรับแปลงรถลากกระเป๋าสัมภาระในสนามบินเป็นไฟฟ้านะฮะจากของเดิมเป็นเครื่องยนต์ดีเซลถ้าใครเคยดูคลิปก่อนที่ผมไปโรงงานพนัสมาเนี่ยจะเห็นว่าในสนามบินเนี่ยจะมีเรื่องของการควบคุมการปล่อยไอเสียหรือมลภาวะในสนามบินนะครับอย่างรถลากกระเป๋านะฮะเวลาเข้าไปในห้องขนสัมภาระเนี่ยมันเป็นพื้นที่ปิดนะพอมันเป็นรถเครื่องยนต์มันก็จะปล่อยไอเสียมันต้องมีการระบายอากาศออกมาเพราะว่าไอเสียมันก็ถูกขังในนั้นไม่ไปไหนนะครับเขาก็เลยถามว่าจะดีกว่าไหมถ้าจะเปลี่ยนเป็นไฟฟ้าระหว่างซื้อใหม่เลยซึ่งราคาก็แพงมากกับเอารถเก่าที่ใช้มา10 กว่าปีคืนทุนไปแล้วเนี่ยมาแปลงเป็นไฟฟ้าเขาก็เลยเลือกช้อยนี้นะฮะมันเป็นการประหยัดเงินมากกว่านะครับซึ่งในคลิปนี้นะผมจะพาไปดูตั้งแต่เริ่มต้นว่าสภาพมาเป็นยังไงยกเครื่องออกจะมาแปลงไฟฟ้าแล้ววิ่งได้เนี่ยหน้าตาจะเป็นแบบไหนใช้ได้ดีไหมตอบโจทย์หรือเปล่าเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมพาไปดูตั้งแต่แรกกันเลยดีกว่าครับเปลี่ยนจากน้ำมันเป็นไฟฟ้าเครื่องเดิมมันเท่าไหร่อ่ะตวงเครื่องเป็นดีเซล 2,500 ซีซีครับอ๋อนี่4 สูบเลยนี่ใช่ครับสำหรับคันนี้พอแปลงจากน้ำมันเป็นไฟฟ้าเนี่ยความยากของรถที่มันใช้เฉพาะทางเงี้ยรถลากกระเป๋าเงี้ยมันอยู่ตรงไหนครับความยากต้องทำให้มันลากของโหลดที่4 ตันได้ก็คือไอ้ลากกระเป๋าเวลาลงไฟล์มันลงมาเครื่องบินลงมาเนาะอันนี้มันต้องทำอะไรบ้างอ่ะตวงช่วยอธิบายคร่าวๆหน่อยฮะเครื่องตัวนี้เราไม่ได้ใช้งานแล้วเรายกออกเอามอเตอร์มาชนเกียร์เกียร์เป็นเกียร์อะไรอ่ะตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับออโต้เอาเป็นไฟฟ้าใช่ครับเปลี่ยนเกียร์ด้วยระบบไฟฟ้าโจทย์คือเราต้องทำให้มันเหมือนเกียร์ที่ติดอยู่กับเครื่องตัวนี้คือไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยคือคนจะได้ใช้งานได้เหมือนเดิมใช่ครับแต่ว่าเปลี่ยนข้างในส่งกำลังเป็นไฟฟ้าใช่ครับอันนี้มี2สปีดในสนามบินเนี่ยเขาให้วิ่งไม่เกิน30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงโจทย์มันก็เลยว่าไม่ต้องเป็นสเปคที่แบบหวือหวามากครับแต่ได้กำลังเดี๋ยวขอไปดูข้างในห้องโดยสารหน่อยนะฮะเนี่ยเรียกห้องโดยสารนี่ฮะชุดส่งกำลังเป็นอย่างนี้พวงมาลัยซ้ายซะด้วยอ๋อชุดเกียร์อยู่ตรงนี้แล้วก็อันนี้ต้องเปลี่ยนคอนโทรลใหม่คอนโทรลอาจจะใช้จอเดิมนี่นะครับแต่ก็ต้องเพิ่มไอ้พวกเกวัดอะไรขึ้นมาแบตเตอรี่ใช่ครับโอ้แต่คันนี้น้ำหนักน่าจะเยอะอยู่ใช่ไหมตวง3 ตันกว่าครับแค่รถอย่างเดียวนะ3 ตันกว่าใช่ครับเหล็กหนาเจ้าอย่างนี้ก็กินไฟพอตัวเหมือนกันนะใช่ครับก็คืออาศัยเกียร์เนี่ยครับเกียร์ใช้ทดเอาเยอะใช่ครับจากครั้งที่แล้วเนี่ยเราเห็นแล้วมันจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลอยู่เลยอันนี้ถอดออกมาเลยนะครับนี่ครับอยากให้มาดูตรงนี้ฮะอันนี้คือเปลี่ยนเป็นมอเตอร์เรียบร้อยมอเตอร์ตัวเอาอยู่เหรอเอาอยู่ครับตัวนี้30/60 กิโลวัตต์ครับอ๋อเป็นมอเตอร์3 เฟสเหรอฮะใช่ครับผมนี่แม่งต้องเปลี่ยนจุดยึดเปลี่ยนอะไรจากเครื่องเดิมๆนะอันนี้คือแรงม้าพอกันเทียบแล้วพอกันใช่ครับอันนี้มันประมาณกี่แรงม้าเครื่องเดิมน่าจะอยู่ประมาณ80 แรงม้าครับอ๋ออันนี้ก็คือพอกันเลยครับผมและด้านบนนี้ก็คือแบตเตอรี่ครับอันนี้เป็นแบตเตอรี่อะไรฮะเป็น NMC ครับโอ้ขอดูหน่อยอันนี้เป็นแผ่นฉนวนนะครับแผ่นแมกกาไลท์ใช่ครับโหนี่แบตกี่ก้อนวะเนี่ย6 โมดูลครับ6 โมดูลอันนี้1 2 3ครับผมแล้วก็ด้านล่างใช่ไหมอ๋อนี่ไงครับผม1 2 3ทั้งหมด6 โมดูลนะครับชาร์จ1 ครั้งเนี่ยเขากะว่าให้วิ่งระยะทางเท่าไหร่ตัวนี้250 โลครับ250 โลความเร็วไม่เกิน40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงมันก็ไม่ต้องเร็วมากอะเนาะเพราะว่าเอาแค่ลากกระเป๋าแต่ต้องการแรงบิดใช่ครับแล้วก็เป็นไฟฟ้าใช่ครับซื้อโจทย์เข้ามาอย่างนี้ครับผมเห็นเขาบอกว่าต้องการฟาสต์ชาร์จด้วยใช่ครับเพราะว่าโอ้โหแบตมันใหญ่เหมือนกันนะทั้งหมดนี่มันกี่กิโลวัตต์นะฮะทั้งหมดเนี่ย50 กิโลวัตต์ครับโอ้ครับผม50 กิโลวัตต์นี่ก็ใกล้ๆกับพวก MG ZS EV เลยนะใช่ครับโอ้โหแต่เอามาใช้ในรถลากใช่ครับและอันนี้คืออะไรฮะท่ออะไรเนี่ยอันนี้เป็นคูลลิ่งของแบตเตอรี่ครับคือรถเนี่ยถ้าเวลาจะทำระบบฟาสต์ชาร์จมันจะต้องมีการทำหล่อเย็นเพราะตัวแบตเตอรี่เนี่ยจะร้อนที่สุดตอนที่ชาร์จใช่ครับยิ่งเป็นฟาสต์ชาร์จอ่ะพูดง่ายๆเหมือนมือถือใช่ไหมใช่ครับเวลาเราชาร์จแบบไอ้ที่แบบที่ชาร์จแรงๆมือถือแม่งร้อนเลยใช่อันนี้ก็เหมือนกันแบตเตอรี่ร้อนอ๋อมันก็จะมีตัวเคสที่มันเป็นหล่อเย็นใช่ครับจะมีชั้นล่างชั้นบนมาดูข้างหน้าเนี่ยจะเห็นเลยนะครับว่าอ๋ออันนี้รูออกอันนี้เดี๋ยวจะเข้าหม้อน้ำอ๋อจะมีหม้อน้ำอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่งใช่ครับอ๋อแล้วก็น้ำก็จะวิ่งเข้าอันนี้ก็คือ2 ชั้นครับผมตรงนี้จะวางหม้อน้ำแล้วก็ออยล์คูลเลอร์เกียร์
อันนี้ระบบปั๊มเบรกก็ต้องเป็นปั๊มไฟฟ้าป่ะปั๊ม ใช่ ล ครั ม บ ไฟ เป็น ฟ้า เป็นปั๊มไฟฟ้าคู่ครับ เพราะของเดิมมันต้องอิงกับเครื่อง ใช่ครับ แล้วก็เป็นหัวชาร์จนี่นะฮะ CCS Type 2 ใช่ครับ ไอตัวนี้นะครับพอเวลาเราเปลี่ยนจากน้ำมันเป็นไฟฟ้าเนี่ยเรายกเครื่องออกไปเนี่ยเครื่องเดิมเนี่ยประมาณน่าจะ200กว่าโลนะครับแล้วก็เปลี่ยนมาก็ต้องมาบาลานซ์ใหม่นะครับก็เปลี่ยนมอเตอร์แล้วก็ตัวแบตเตอรี่นะครับซึ่งอันเนี้ยชุดเนี้ยรวมมอเตอร์เนี่ย250โลถือว่าน้ำหนักใกล้เคียงเดิมนะครับอันนี้มันไม่หนักเนาะเป็นอลูมิเนียมอลลอยเคสนะฮะอันนี้คือชุดเกียร์เดิมเหรอฮะ ใช่ครับ แล้วก็คือมอเตอร์มาต่อหน้าทำหน้าแปลนมาต่อกับชุดเกียร์นี้ ใช่ครับแท่นเครื่องเดิม อ๋อนี่ชุดคอนโทรลของตัวมอเตอร์ไฟฟ้า ครับ แล้วก็มีคันเร่งไฟฟ้าอันนี้ ครับ อันนี้สวิตช์ใหม่ ใช่ครับ อ๋ออันนี้เป็นเซฟตี้เหรอ เป็นเซฟตี้ตัดบวก ตัดบวก ใช่ครับ ก็คือตัดไฟ ตัด ระ เม บบ นวลเลยครับตัดเมนวล ก็คือถ้าเกิดมีอะไรเกิดขึ้นตัดสวิตช์ ใช่ครับ คัตออฟเลย ใช่ครับ เพราะเรื่องไฟมันสำคัญนะเซฟตี้เนาะอันนี้เหลือเก็บอะไรบ้างอ่ะ ก็เป็นรายละเอียดพวกดีเทลภายใน ค แล้ว รับ ก็ชุด BMS แล้วก็พวงมาลั ตั ยว เป็น เราใช้ไฮดรอลิก อ๋อก็คือ power ก็ อันนี้ คือจากของเดิมมันเป็นปั๊มที่ว่าดึงกับแรงเครื่อง ใช่ครับผม อันนี้ก็คือเราจะมาทำเป็นปั๊มไฟฟ้า ใช่ครับ เพราะว่าเราทำเป็นระบบไฟฟ้าแล้ว ครับ แบตเตอรี่ 12 โวลต์นี่จะไว้ไหนฮะ ผมจะทำกล่องไว้ข้างหลัง อ๋อก็คือจะมูฟไว้ข้างหลัง ใช่ครับ อ๋อเพราะที่ข้างหน้าเราไว้แบตเต็มแล้ว เต็มแล้วครับ นี่นะฮะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเปลี่ยนเป็นไฟฟ้านี่ที่ชาร์จเขาจะมาไว้นี้นะฮะนะของเดิมเป็นเติมน้ำมันเนี่ยนี่ใส่ตรงนี้ไปโหยังเท่อะเป็นไงล่ะฮะสำหรับรถลากกระเป๋าที่แปลงจากรถน้ำมันเป็นไฟฟ้าเนี่ยผมมองว่าเป็นไอเดียเนาะเพราะว่าธุรกิจการบินตอนนี้ก็แย่อยู่เนาะฉะนั้นการที่เอาทรัพย์สินเดิมมาทำการลดต้นทุน โดยใช้เทคโนโลยีใหม่อย่างพลังงานไฟฟ้าเนี่ยอันนี้น่าสนใจมากๆนะครับโอ้ตื่นเต้นนะฮะเดี๋ยวมารอดูตอนจะเสร็จกันครับที่เราครั้งที่แล้วมันยังไม่เสร็จอันนี้ต่อคูลิ่งเรียบร้อยแล้วนี่ มีระบบคูลิ่งน้ำ นี่มีหม้อน้ำด้วยครั้งที่แล้วหม้อน้ำยังไม่เสร็จ หม้อน้ำอลูมิเนียม อันนี้พร้อมจะเตรียมจะส่งงานแล้ว ใช่ครับ แล้วก็ทำสีนะจากสภาพล่าสุด สภาพล่าสุดนี่สียังไม่ใหม่ขนาดนี้ ครับ อันนี้เก็บเรียบร้อยไปแล้ว เดี๋ยวเราจะไปลองกันดูนะครับว่ามันจะสู้เครื่องยนต์เดิมได้ไหมงั้นเดี๋ยวดวงพาขับหน่อย ครับได้ครับ ไหนฮะเริ่มต้นเป็นยังไงบ้างพอเป็นระบบไฟฟ้า ก่อนอื่นนะครับ ต้องเปิดสวิตช์เซฟตี้ก่อนอันนี้ไฟไฮโวลต์ เปิดปุ๊บ บิดสวิตช์กุญแจครับ ครับ อันนี้เป็นปุ่มเซฟตี้ครับคือต้องกดก่อนครับ ค้างไว้สักแป๊บหนึ่ง ใช่ครับ อ่า แล้วก็เหยียบคันเร่ง อ๋อได้ยินเสียงว่ามอเตอร์ทำงาน ถ้าไม่กดปุ่มนี้เราจะเหยียบคันเร่งไม่ได้ เพราะว่าไฟฟ้ามันเงียบ ใช่ครับ จริงดีน่ะโอเค อันนี้มีกี่เกียร์ เดินหน้า2สปีดครับ ความเร็วสูงสุด น่าจะ40ครับเกินนะครับ 40 เกินนิดหน่อย บวกลบนิดหน่อย อ๋อ นี่ F1 ครับ F1 นี่เกียร์1ครับ แล้วก็โยกอีกทีนึง แล้วก็จะมีสวิตช์กด แล้วออก1ไปปุ๊บ โอ้โคตรพุ่งอ่ะโคตรพุ่ง โอ้โอ้โห โอ้โห โอ้โห โคตรแรง เดี๋ยวจะลองสมรรถนะกันนะฮะ ลองขับเองบ้างจะได้รู้ไง ไป เฮ้ยอดตัวพุ่งนะเนี่ย นี่ถือว่ายังสมูทนะเนี่ย แต่แรงแม่งเหลือเฟือเลยอะโอ้นี่โอ้โห นี่ขึ้นเนิน รถหนักๆ โอ้โห หลุมเอาด้วยไหม ไม่เอา โอ้โห โอ้โห พวงมาลัยอย่างเบาอะพวงมาลัยเบามากเลยนะฮะ ดูดิพระเจ้า คู่นะส่วนตัวนะความเร็วน่าจะเกิน 40 คือมันถ้า 40 มันต้องอารมณ์เหมือนรถป๊อกที่บ้านอะขี่อืดๆอันนี้มันไม่อืดเลยนะ แต่ว่าไม่เคยขับรถหนักขนาดเนี้ยระยะเบรกมันมีโมเมนตัมอะเวลารถหนักๆมันเบรกมันจะกินระยะค่อนข้างระดับหนึ่ง ครับผม ถ้าอย่างเงี้ยบอกแล้วที่ไม่ต้องขับไวมาก ถามหน่อยว่าคันนี้งบอยู่ประมาณเท่าไหร่ที่ทำไปคันนี้ 600,000ขึ้นไปครับ ประมาณ 600,000 กว่าขึ้นไป ใช่ครับ ก็คือเปลี่ยนยกเครื่องใหม่ใส่อุปกรณ์นู่นนี่นั่นครบหมด ใช่ครับ เป็นไฟฟ้า ครับผม 100%ถ้าของใหม่ประมาณเท่าไหร่
ล้านเจ็ดอะครับ ล้านไปปลาย ใช่ครับ โอ้โหเนี่ยเซฟไปประมาณ1/3เลยนะ ใช่ครับ 30%เพราะว่าของเดิมมันขับจนคุ้มทุนแล้วอ่ะ ครับ ใช่ไหม ผม ต้องบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวเขาทำเสร็จเนี่ยเราต้องทำคู่มือวิธีการบำรุงรักษา ใช่ครับ ให้กับทีมเขาด้วย ครับ ว่าดูแลตรงไหนเซฟตี้ยังไง ครับผม บำรุงรักษาอะไรบ้างอะไรก็ต้องเน้นหาง่ายๆ ครับผม เหลือเก็บรายละเอียดนิดหน่อยเดี๋ยวตวงจะไปส่งมอบที่สนามบินฮะเดี๋ยวเราไปเจอวันที่ส่งมอบสนามบินกัน ครับ นะครับวันนี้ก็ ครับ ขอบคุณตวนมาก ครับผม ที่พามาเทสรอบสุดท้าย ครับครับผม ครับเดี๋ยวเจอกันตอนส่งของครับ ครับผม 4 to 6 days later. วันนี้เรามาอยู่ที่คอนโทรลโพสต์4นะครับกำลังจะมาส่งมอบเจ้าตัวรถแท็กเตอร์ไฟฟ้าที่ใช้เวลาแปลงประมาณเดือนกว่าๆนะครับโอ้ตอนนี้นัดมาส่งมอบนะครับกำลังมาพอดีเลยฮะนี่ ก็เดี๋ยววันนี้ก็คือจะมาส่งมอบนะเขาไปเริ่มใช้งานวันนี้เลย ใช่ครับ เดี๋ยวก็ต้องมาลองเก็บค่าดูว่าจะประหยัดจริง ๆ เท่าไหร่ ครับ ค่าน้ำมันนะเจ้าของเดิมเป็นน้ำมัน ครับ แล้วก็มาลองดูว่าเฮ้ยจะมีค่าซ่อมบำรุงเดี๋ยวต้องไปเทรนนิ่งด้วยใช่ไหมซ่อมบำรุงยังไงดูแลรักษาแบบไหน ครับ เดี๋ยวก็ต้องมาลองเก็บข้อมูลตามกันดูว่าช่วงที่เอาไปใช้เนี่ยเป็นยังไง ถ้าเกิดว่าโอเคเขาจะมีอีกกี่คันนะ น่าจะมีอีกสัก2 คัน 3 คันเนี่ย 2-3 คัน ใช่ นะครับ ครับผม แล้วผมเชื่อว่าในสายการบินอื่นๆเนาะน่าจะมีลักษณะอย่างเงี้ยเยอะเนาะโอเคไหมส่งมอบก่อนเดี๋ยวไม่ทัน ครับผม นะฮะ ครับ ถ้าใครสนใจนะครับก็ฝากคอมเมนต์มาได้เลยนะครับว่าอยากจะมาแปลงอย่างนี้อยากจะมาลองให้สำรวจราคาประเมินราคาก่อนทำได้เลยนะครับ ครับ ก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดซับแล้วก็สับกระดิ่งให้ด้วย เดี๋ยวมาติดตามกันดู